แล้วคุณไม่ช่วยแล้วผมจะเองวันนี้เดี๋ยวขอเปิดก่อนวันนี้มีอะไรช่วงล่างมาแล้วก็เลยจะมาที่อู่RBB คุณชินเดี๋ยวจะมาเปิดดูว่ามีอะไรมาบ้างตอนนี้คุณชินพยายามจะยกอยู่แต่ว่าเหมือนจะยกไม่ขึ้นมันหนักเหรอโอเคมาเป็นอู่ดูโอ powered by Tross Tross Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film นี่เป็นช่วงล่างพวกอาร์มพวกอะไรอย่างนี้นะฮะมาทั้งกล่องรถก็ยังอยู่ในสภาพปกติอยู่อ้าวนี่ไงมาแล้วนี่ชิ้นส่วนสำคัญคือหางหลังนั่นเองเดี๋ยวเราจะพยายามจะประกอบทั้งหมดแล้วก็ส่งไปทำสีอันนี้ก็มากับทั้งชุดเลยโอเคสภาพยังดีอยู่เลยน่าจะได้นะโอเคนี่สภาพดีนะเนี่ยเดี๋ยวก็ประกอบเข้าไปแล้วไปทำสีทีเดียวไหนดูสิว่าวันนี้เรามีอะไรมาบ้างแสดงว่ามาจากประเทศอะไรฮะเนี่ยไหนดูจากหนังสือพิมพ์ก็เราก็จะรู้นะครับอเมริกาครับมาจากนิวยอร์กนะมาจากนิวยอร์กนะฮะนี่นะฮะนิวยอร์กไทม์นะครับเกี่ยวว่านิวยอร์กไทม์ปี 2024 มาร์ช 20 ครับยางแห้งเครื่องนะครับไหนฮะดูหน้าตาเป็นไงครับยางแห้งเครื่องอ๋อนี่มียางแห้งเครื่องด้วยเหรอแต่อันนี้มันไม่ใช่เป็นมันไม่ได้เป็นไอ้แบบพวกไฟฟ้านี่ใช่ไหมเป็นปกติธรรมดาอันนี้ยางแห้งเครื่อง2 อันโอเคนี่พวกบูทคันชักมันมาครบเลยใช่มันมาทุกอย่างนี่เป็นคิดเลยซื้อมาทุกอย่างเฮ้ยโอ้โหมันมาทั้งชิ้นเลยว่ะดีว่ะเป็นโครงนะครับนี่ท็อปเมาส์ของโชคท็อปเมาส์ด้วยเหรอท็อปเมาส์มาด้วยท็อปเมาส์โชคอันนี้น่าจะเป็นคันชักของอันนี้พวกลิงก์หลังนี่ก็มีไอ้ดรอปลิงก์โครงหนึ่งดรอปลิงก์นี่คันชักเฮ้ยดีว่ะมาหมดเลยอ่ะตอนแรกนึกว่าจะมาแต่บูชชิ่งนี่มันมาเป็นชิ้นๆเลยฮะโอเคอันนี้น่าจะเป็นไทม์หลังหมดเลยทุกอย่างมาทุกชิ้นดีมาครบอย่างนี้ก็เปลี่ยนอย่างเดียวแล้วจีนสบายใช่ก็นี่ไซส์แจ๋วเลยคือปกติเวลาเราเปลี่ยนมันจะมาเป็นอันเราจะซื้อเป็นอันแต่นี้เขาขายเป็นเซ็ตคือรีสตอร์ช่วงล่างได้เลยอ่ะไม่ต้องเปลี่ยนบูชชิ่งอะไรเลยนะคือทิ้งหรือของเก่าแล้วใส่ของใหม่เข้าไปเลยง่ายด้วยใช่ป่ะไม่ต้องไปอัดนี่อะไรเนี่ยก็เป็นพวกลิงก์หลังโอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมมันหนักใช่ไหมที่ผมอ่านมานะอย่าแบบคือของพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ตลอดแต่ว่าไอ้เรื่อง IMS ของ 996 986 987 อ่ะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีปัญหากับประเทศที่อากาศเย็นมากๆอากาศหนาวมากๆชินเป็นเยอะแต่บ้านเราบ้านเราเนี่ยเคสแบบโคตรน้อยผมเคยถามทั้ง AS ทั้งพี่วัดอ่ะมันเกิดขึ้นน้อยมากแต่ว่าไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นไม่ได้นะแต่เกิดขึ้นน้อยมากเพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อนอยู่แล้วเวลาเครื่องสตาร์ทระหว่างก่อนเครื่องสตาร์ทกับเครื่องสตาร์ทแล้วอุณหภูมิอ่ะความดิฟเฟรนซ์มันไม่เยอะเหมือนแบบประเทศหนาวๆที่แบบเช้ามา-10แล้วสตาร์ทเครื่องอย่างเงี้ยคือการขยายการหดเนี่ยมันเยอะมากนะฮะมันก็ทำให้ไอ้ซีลพวกนี้มันเป็นปัญหาได้แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหากับรถเกียร์แมนนวลซะส่วนใหญ่แต่ว่าถ้ารถพวกโดยเฉพาะพวกรถเกียร์ทิปเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคแต่ก็ถ้าใครไม่สบายใจก็ทำซะนะเพราะว่ามันก็เกิดขึ้นได้ไม่ใช่ไม่ได้แต่ว่านี่จากที่ผมอ่านมาแล้วจากประสบการณ์มาก็เป็นประมาณนี้เรื่องของ IMS Intermediate Shaft ใช่ไหม Intermediate Shaft Bearing Intermediate Shaft Bearing เดี๋ยวเราค่อยคิดดูอีกทีว่ารถเราจะทำไหมเดี๋ยวดูสภาพก่อนเดี๋ยวเช็คสภาพดีๆอีกทีหนึ่งชินกำลังมีความสุขกับการเรียงอะไหล่ใหม่นะครับโห
เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ย Control Arm Control Arm หน้าหลังมันมีป้ายเขียนไว้ให้ด้วย คือมาอู่คุณอะอะไรที่คุณวางไว้คุณไม่ใช้อะมันจะมาอยู่ในรถผมหมดอะ เป็นการรีไซเคิล อะไรนะ ที่ปัดกระปิที่ปัดน้ำฝนตรงนั้นมีด้วย มันฝนหลัง น้ำฝนหลังไหม น่าจะโดนถอดออกไปแล้ว กระจกเขาไม่ได้ดูด้วยซ้ำพี่ มันไม่ได้อยู่กับกระจก มันอยู่ตรงนี้ มันน่าจะอุดไปแล้ว ตอนทำปีกอะ ตอนยกไม่ตอนที่แบบพยายามจะทำเป็นรถแข่ง ใช่ตอนทำปีกแหละ ความคิดว่าเขาจะรื้อทุกอย่างออกมาทำเป็นแข่งค้าง ไอ้นี่ดีนะที่มีคนหยุดความคิดมันไว้ ไอ้เหี้ยก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งมันไปปลดเพลาหน้าไอ้ 4 wheel drive หน้าออกอะให้มันเป็น 2 wheel drive ใช่ มันปลดได้เลยพี่ มันปลดได้เลย คือได้เลย อ้าวอย่างนี้เราก็ไม่ต้องใส่บูทสิเอามัน ไม่มันไม่ได้ปลดอย่างใช่มันถึงขาดไงเพราะมันปลด ขาดไง มีหน้าแบบเพราะข้างหลังไม่ทัน ใช่ข้างหลังไม่ขาด เราทำกับเดิมๆฮะ เท่าที่ได้ฮะ แล้วนี่หางใครเนี่ย นี่ไงจะมาเปลี่ยนหางนี่ไง เราจะทำกลับไปหางเดิม หางนั้นสวยนะ ไม่เอาไม่ชอบ สวยนะ ไม่ชอบ C4S เนี่ยเวลาหางแบบไม่มีปีกอะมันสวยมาก ตอนนี้เราได้พวงมาลัยใหม่ไปแล้ว พวงมาลัยคาร์บอนด้วยนะครับนี่ฮะใส่เข้าไปแล้วใหม่เยี่ยมเลยดูสิว่ามันเหลืออะไรบ้างช่วยหน่อยพี่ตามพี่ช่วยพี่จับไว้หน่อยตอนนี้น็อตยึดอยู่3ตัวนะครับออกยากมากเพราะว่าน็อตตัวเมียมันซ่อนเข้าไปอยู่ในหลืบในมุมก็เลยใช้วิธีเคลียร์หัวน็อตแล้วปอกออกไปเลยไม่งั้นอาจจะทำอยู่ทั้งวันเป็นยืนดูนะครับแต่ไม่ทำอะไรนะฮะทำไม่เป็นอยากช่วยเฉย มีอะไรรู้บ้างครับรู้ ยืนดูนะครับเหมือนทำงานครับจริงๆแล้วเปล่าฮะ เมื่อวานซ้อมต่อเลโก้มาแล้ว อย่างเงี้ยรื้อเครื่องนะนี่ลองรื้อของคนนี้ก่อนนะ จับมาเลย2 ชิ้นโอ้โหไม่ชิ้นเล็กจังตาก็มองไม่เห็นเลยบอกให้ลูกทำแล้วกันบอกลูกศึกษาไว้ พ่อรู้มาเยอะแล้ว แสนจะสวยงามและหายาก เพราะแม่งทำเฉพาะรุ่น คือฝาท้ายแบบนี้มีเฉพาะ 996 C4S เท่านั้นที่ใช้ มันก็เลยจะแบบใช้กับคนอื่นไม่ได้เลย มันเลยแบบแพงมาก จนตกใจ หาซื้อกันแทนได้แล้ว1,000 กว่าบาทค่าส่ง30,000 แว้งเทียเลยฟังแล้วอยากจะร้องไห้ ดินฮะ ช่วยจับครับถือว่ามีส่วนร่วมในการรถนี้แล้ว นี่ถือว่าตอนนี้พี่กำลัง DIY อยู่นะนี่ถือว่าเป็น DIY แล้ว ช่วยจับนี่นะครับ ผมทำรถคันนี้มือเลอะแล้วนะครับ จะเห็นว่านี่โอ้รถคนละทรงเลยอะเอาปีกออกอะ ดูดีกว่าต้องเยอะ นี่เช็ดเดี๋ยวไปทำสีเนี่ยดูดิว่ามันความต่างมันคือเยอะมากอะ่ะมันกลายเป็นก้นเบลเลอร์เลย เห็นโป่งชัดเจนมากโอ้ยน่ารักขึ้นเยอะมากคือบางคันมันใส่ปีกมันก็ไม่ได้จะสวยทุกคันนะฮะพยายามจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีเวลามาทุกขั้นตอนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีแบบข้ามไปบ้างแต่ว่าจะพยายามจะมาเก็บไว้ให้ครบทุกแบบทุกขั้นตอนอ่ะแต่ว่าโอเคอ่ะอู่สีเรามีละเป็นอู่สีใหม่เลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอู่อะไรวันนี้เรามาอัปเดต 996 C4S กันนะครับ
ตอนเนี้ยมันก็อยู่ในสภาพที่ประกอบเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็ต้องบอกว่ายังมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำนะฮะแต่ว่าอย่างช่วงล่างเนี่ยเราก็ได้สั่งมาเป็นเซตก็เปลี่ยนไปหมดแล้วล่ะก็อาจจะมีขาดบ้างเป็นบางชิ้นนะครับช่วงล่างไม่น่าเป็นห่วงอะไรเพราะว่าของมีอยู่เยอะอยู่มันก็จะมีขาดพวกไลเนอร์ใต้ล้อนะครับไอ้วิวอาร์คเขาเรียกว่าอะไรวะวิงฟรอนต์วิงไอ้วิงหน้ากับวิงซ้ายมันยังขาดไอ้ตัวพลาสติกที่คลุมไว้ฮะที่แบบตัวที่ไม่ให้ฝุ่นไม่ให้น้ำอะไรเข้าไปเนี่ยขาดทั้งสองด้านเลยกาบข้างซ้ายขวานะครับก็ขาดอยู่ซึ่งอันนี้เราก็สั่งมาจากอเมริกาแต่ว่าเราใช้วิธีลงเรือมาเพราะว่าของมันชิ้นมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็ยาวก็เลยใหญ่และยาว คือของชิ้นมันค่อนข้างจะใหญ่นะฮะเราก็เลยเอาลงเรือมารอหน่อยดีกว่าอย่างอื่นเนี่ยก็เข้าหมดแล้วเบรกเนี่ยคาลิเปอร์เนี่ยเราส่งไปรีสตอร์อยู่นะฮะเนื่องจากมันติดขัดไปหมดแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่พ่นสีเสร็จแล้วแต่ว่ายังหาอะไรบางตัวอย่างพวกลูกสูบของเบรกเนี่ยอยู่ก็อันนั้นก็คงไม่น่าจะมีอะไรเพราะว่าเบรกเป็นของ Brembo อยู่แล้วยังไงก็ต้องมีนะฮะแต่รู้สึกว่าตัวคาลิเปอร์เบรกเนี่ยจะอัปเกรดเป็น GT3 ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้รถประกอบเป็นรูปเป็นร่างรถสตาร์ทติดนะครับแต่ว่าก็ยังไม่สมูทเท่าที่ควรก็เราก็ยังก็เดี๋ยวเราค่อยกลับมาปล้ำกันอีกทีนึงแต่ว่าดูแล้วมันคงไม่เป็นไรมันน่าจะจอดนานนะฮะเราก็เลยสั่งพวกของที่เกี่ยวกับเครื่องเนี่ยเป็นเทนเนนต์มาใหม่หมดนะครับพวกหัวเทียนคอยปั๊มติ๊กปั๊มน้ำเนี่ยเราก็สั่งมาเปลี่ยนเลยนะฮะอันนี้ก็จะมาจากอเมริกาเหมือนกันมาพร้อมกันเลยทีเดียวขึ้นเรือมาเลย 996 C4S ของเรานะครับจะได้รับการทำสีและดูแลโดย Renaso Body and Paint Lab นะครับซึ่งเป็นอู่สีและอู่บอดี้มาตรฐานของ Lamborghini Thailand เลยนะครับเป็นโปรเจกต์ซารี่ของเราซารี่ลูกพี่ตีตั้งชื่อให้แล้วจะเห็นกันนะว่าสีมันไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่อันนี้คือสาเหตุที่ว่าทำไมต้องทำสีใหม่เห็นว่ามันยังขาดอยู่หลายชิ้นแต่ว่าตอนนี้มันประกอบเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆเก็บงานไป3 เดือนกว่าน่าจะได้วิ่งดีๆสีเดิมของเขาเนี่ยคือ Pora Silver Metallic ซึ่งก็เป็นสีสแตนดาร์ดของ 996 มาตั้งแต่รุ่นแรกรุ่นสุดท้ายเราก็จะทำสีเดิมแหละตอนแรกเปลี่ยนสีดีไหมแต่ว่าอย่าดีกว่าสีเดิมเนี่ยก็สวยดีสีเงินจะเห็นว่ายังเป็นล้อเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวเราค่อยล้อใหม่เราเดี๋ยวค่อยใส่จบก็ยังเป็นรอยอยู่เยอะเลยฝาหลังก้นสวยนะ996 C4S เนี่ยโหยังอุตส่าห์เอามาคุมไว้อีกผมว่าไอ้ที่คุมเขาน่าจะสะอาดกว่าบอกผมอีกนี่ก็จะมีแบบร่องรอยมันยังต้องทำอะไรอีกเยอะเนี่ยขาดเขิดเลยคือภายในนี่ทำใหม่หมดเลยเราได้พรมอะไรมาแล้วฮะที่มีถุงลมติดมาด้วยจะเห็นได้ว่าเนี่ยผิวสีมันไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยมันทำมามันจอดนานตัวนี้ก็ยังไม่ได้ขัดแหละแต่ว่าก็เนี่ยดูได้นี่คือสีที่ทำมาแต่ปกติก็บางทีมันอาจจะมีบ้างแล้วเขาก็ต้องมาขัดแต่ว่าอันนี้ผมว่ามัน มันดูเย็นไปหน่อยนะเดี๋ยวเรามาทำใหม่เลยดีกว่าคนอาจจะบอกให้พี่มาทำสีก่อนอะไรเงี้ยก็คือตอนนี้อู่เขายังมีช่องให้เราเข้ามาทำอยู่นะครับเราก็เลยรีบเข้ามาทำก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเก็บงานอย่างอื่นจะได้จบไปเป็นอย่างๆไปนี่เราต้องผัดถึงไหนอะผมว่ารูปแห้งเนี่ยรูปความหนาเดิมเนี่ยเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าผมอยากให้100%เนี่ยผมอยากจะลอกออกให้มากที่สุดแล้วก็เราก็พ่นพื้นเก็บใหม่ทุกชิ้นแล้วก็ค่อยพ่นสีจริงทับลงไปคือเนื้อสีครับมันจะได้เป๊ะที่สุดคือตอนนี้เราไม่รู้ว่าสีที่ทำมาเนี่ยครับพื้นเขาเป็นยังไงคือเกรงว่าถ้าเราพ่นทับชั้นสีเดิมออกไปวันหนึ่งโดนความร้อนหรือโดนแสงแดดที่บ้านอาจจะเกิดการออกเนื้อสีได้สุดยอดครับสุดยอดว่ามันคงรูปเอาแต่ว่าไม่รู้ลึกถึงไหนก็ที่บอกก็ที่ผ่านมาก็คงมาจากหมู่บ้านแล้วเขาก็แบบซ่อมแล้วก็ไม่จบแล้วเขาก็พอใจด้วยเจ้าของเดิมเขาถึงขั้นคิดว่าจะลื้อไปทำรถแข่งเลยเขาคิดแบบนั้นเลยเขาก็เลยลังเลว่าเขาจะเอายังไงดีอะไรยังไงดีนี่เราก็เลยงั้นเราเอามาทำกลับมาให้มัน
ส่วนรถที่มันควรจะเป็นดีกว่า ถ้ามาอยู่กับท่านนี้แล้วผมว่าไม่มีปัญหาครับอยู่กับท่านนี้แล้วรับรองเป็นตามที่ควรจะเป็นแน่นอน นี่ฮะผมมีคนช่วยฮะ ช่วยเสียตังค์ฮะ ใคร มึงไง ใช่มึงจะช่วยกู อ๋อ แต่นี้มันเจ๋งตรงมันเป็นเกียร์ธรรมดาไง ถ้าเป็นเกียร์ทิปก็อาจจะคิดเยอะหน่อย เมื่อก่อนนี้คนไม่สั่งเกียร์ธรรมดา ไม่คนมันกำลังเผลอเกียร์ เทคโนโลยีทิปทอนิก อะไรที่เพิ่มอีกข้างหน้าก็ของใหม่มาดูคำสั่งมา นึกภาพยุคนั้นออกเลยตอนที่พ่นอีกมาคือแบบ ก็แบบว่าเพิ่มอีกให้มัน นี่ก็คุยกันแหละว่าจะเอายังไงครับ ก็คือคิดว่าน่าจะลอกสีให้เยอะที่สุด แล้วก็เอาตัดสินใจว่าเอาสีเดิม เพราะว่าสีข้างในรถเนี่ยตรงพวกกรอบประตูอะไรพวกเนี้ยมันยังโอเคอยู่ดีอยู่มาก เราก็เลยเอาสีเดิมดีกว่าแต่แล้วหรือว่าจะเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ดำขึ้นเข้มขึ้นแต่ว่าคิดว่าเอาเดิมๆเลยเพราะสีเงินมันก็คลาสสิกอยู่แล้วว่าปอร์เช่เนาะสีเงินลองวัดความหนาของสี ปกติมันต้องเท่าไหร่นะ เอฟเน็ตประมาณ120 ถึง 130 ครับ อ๋อเราก็ไม่ได้หนามากนี่240 เอง ตรงนี้ 270 แปลว่าไม่หนามาก 150 ก็แปลว่า2ครั้ง โอ้ย อันนี้ใกล้เคียงเดิม ใกล้เคียงเดิม แต่อันนี้มันยังไม่ขัดด้วยใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่าขัดแล้วมันจะออกเท่าไหร่ ถูกต้องครับ คือด้วยความหนาเนี่ย ตอนนี้เราประเมินไม่ได้ว่ามันหนาจากสีที่ทำหลายขั้นตอน หรือว่าตัวชั้นผิวอาจจะหนาสีโป๊เดิมมาด้วยอย่างเงี้ยครับ หนาทั้งคันครับพี่ตี แน่นอนครับ อันนี้มา 900 กว่าแล้ว โอ้โห นี่ปั้น แปลว่า เลย แปลว่า ไม่ เป็นไปได้ น่าหรอกมั้ง เป็นไปได้ที่อาจจะมีการโป๊เข้ามาค่อนข้าง เอ เยอะ อ เดี๋ยวถ้าผมเองจะลองลอกดูลอกดู แสดงว่านี่แสดงว่าเขาสาดมาแล้วทั้งคัน เนี่ยแปลว่าแน่นอนว่าจากตรงเนี้ยเราได้มีโบนแน่นอนขึ้นไปพันนิด แสดงว่าตรงนั้นเนี่ยอาจจะไปมีโดนนิดนึงเขาก็เลยโป้เยอะหน่อย แต่ว่าไม่ได้แย่มาก ก็เลย ไม่แย่เหรอ ๆอาจจะโดนมาบ้างนิดหน่อย โดนมาบ้างไง 1,200นี่ไม่แย่เลยเหรอ120 กับ 1,200 พัสลากูนี่อาจจะตอนที่ได้ใหม่ๆไม่อาจจะเป็นหมื่นได้ แล้วก็เรียกปั้นดินน้ำมัน เอ มา ไหนลองฝาหลังนี่ฝาหลังเนี่ยไม่โดนแน่ๆแต่ฝาหลังเขาน่าจะสาดมาหมดแล้ว ฝาหลังนี่หนามากไม่ขึ้นเลย ทั้งวันไม่น่า โอเคฮะไม่ขึ้นเลย แข็งเลย หรือว่าได้รถปั้นใหม่อีกแล้ว แต่ว่าอาจจะเป็นชิ้นพลาสติกเนี่ยครับ อ๋อใช่ได้ฮะสนุกดีอ่ะ ที่เรามา อยู่500เดี๋ยวถ้ามุดเราไปวัดตรงที่เคยทำมาที่มันย้อยอย่างเงี้ยครับมันก็จะ ไหนลองนี้ย้อยๆนี่เท่าไหร่ ขึ้นมาอีกเป็น100เลย เออ เฉพาะ ใช่ ชั้นสีเกียร์หรือชั้นสีแลกเกอร์ ค่ะ นะครับ ค่ะหลังคาเนี่ยผมว่าเขาสาดมาหมดแล้วทั้งคันเนี่ย ทั้งคันเคยสาดมาแล้ว คือรูปๆแล้วสาดอะรูปๆแล้วสาด จริงๆถ้าซื้อรถใหม่ๆมีไอ้เครื่องมือนี้ก็ดีนะ ไปลองวัดดูได้บนรถทำสีมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมเขาใช้วัดกันใช่ไหม เดี๋ยวนี้มีแล้วขายในช้อปปี้ ก็เหรอ สามารถหาซื้อได้ จะซื้ออีกเหรอ ไม่กูพูดเป็นงั้นแหละ จะซื้ออีกเหรอ น่าจะพอแล้วล่ะ พอเหอะ ตลกดีนะเจ้าของแลมโบนี่เขาก็ทำ996เหมือนกันนะครับทำ996อยู่เหมือนกัน ภายในอู่นี้สวย นี่มันเห็นแววความแบบสวยมาแล้วอ่ะเท่มากอ่ะ เป็นตะเกียบธรรมดาไม่ค่อยเห็น ชอบไอ้คันเหลืองวะ ใช่ ยังอยู่ไหม ยังอยู่แล้วไม่ยอมขายนี่ก็ไปแบบไปตื้อเขาสุดท้ายเราไปตื้อใหม่อีก ยังไม่ขายเหรอ ก็ยังไม่ขาย แต่ว่าตอนนี้เลิกตื้อแล้ว มาได้มาแล้ว แต่ว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีตังค์ไปตื้อใหม่ ว่าตอนนั้นน่ะ 996กูชอบ วันนี้ไปตื้อวันนี้ไปตื้อเนี่ยตื่นเต้นสุด คือสีถูกใจเนี่ยเป็นสี สีเหลืองด้วย ว่ามีสปีดเยลโล่อยู่เป็น993มันกับ96สี เข้ากัน เป็น993 C4S ด้วยนั่นก็ C4S เป็นเกิดอะไร อยากจะเข้ากันให้เป็นเข้าพวก เขาไม่ยอมขายซื้อไปเรื่อยๆหลอกตอนนี้หลอกให้เพื่อนเขาเพื่อนคนอื่นเขาไปขอซื้อเดี๋ยวเราต้องได้
เราก็ไปขอเพิ่มคนอื่น อ๋อเราจะเห็นช็อตนี้บ่อยเวลามีแบบกาแฟเช้ากันแล้วเห็นปุ๊บก็เราจะยุบเลยไปซื้อไว้ก่อนแล้วเราต่อ เราไม่ได้เพิ่มเลยเขาอาจจะไม่ขายเรา อ๋อเข้าใจแล้วมีแววแล้วลูก ไหนนะใครตั้งชื่อนะ ตั้งชื่อว่าอะไรคันนี้ฮัลโหลเด็กๆชื่อซันลี่แล้วเหรอ มันควรจะชื่อแซลลี่ค่ะ เพราะว่าจริงๆ แล้วมันควรจะเป็นสีฟ้า แต่อาเต้นไม่ยอมทำเป็นสีฟ้าค่ะทุกคน เพราะว่า เป็น แซลลี่มาจาก แซลลี่ปลอมได้ไหม แซลลี่ปลอมแซลลี่ปลอม ไปทำเป็นสีฟ้าเดี๋ยวซ้ำกับอเมมีเหมือนกันเลยทำเป็นสีซาลี่ เราเป็นเซลูได้ไหมเซลู ก็ได้มาคืออะไรก่อน ไม่รู้เหมือนกันคล้ายๆเซลลี่ไงลุงตีกำลังอธิบายกับลูกสาวนะครับว่ารถเนี่ยทำอะไรมาบ้าง ลูกสาวก็พยายามจะเรียนรู้เรื่องรถอยู่ เพราะว่าเหมือนจะชอบรถนะครับ แต่ว่าก็ยังทำ ทำหน้ามึนๆอยู่นะครับอะอะไรนะภาคหลอกล่อลูกอยู่นะครับ ให้ชอบรถ ก็เผื่อว่ามันทำงานรวยๆมันจะได้ซื้อ TV3 ให้ดูแล้ว ฟังไว้นะพวกเธอ เก็บฟังก็ สิ่งเดียวที่พ่อต้องการ TV3 ให้ด้วยนะ เผลอๆก็ยัดแลมโบมาสักคันก็จะไม่ว่าอะไร เฉยๆลองทำสีลองทำอะไรใหม่เลย เป็นห้องผสมสีครับ มีคนนั่งทำงานในห้องนี้เลยอยู่ครับเป็นหมอเป็นช่างส่งที่จะบอกว่าพื้นดิน แก้วแรสซูริต เนี่ยที่ผมบอกว่ามันแพงก็คือเป็นสีตัว LE ที่เป็นมุกพิเศษ LE ก็คือ Limited Edition อ๋อเหรอ ผลิตของเขา อันนี้เทียบมาให้ผมดูเหรอ พิเศษ ใช่ โอ้ที่มันเป็นออกเหลือบๆเลยนี่ กล่องขวดเนี่ยขวดเดียวอ่ะประมาณเกือบ 20,000 โอ้ 20,000 ใช่ครับ คันหนึ่งใช้ 25 กล่อง ซึ่งตัวเนี้ยแล้วแต่สูตรว่าสูตรเนี้ยใช้เยอะใช้น้อย แต่การที่เราจะได้สูตรขึ้นมาแผ่นหนึ่งเนี่ยการที่กว่าจะให้ลูกค้าตัดสินใจได้เนี่ยพูดตรงๆว่าเราอาจจะหมดไปแล้วขวดหนึงในการขึ้นสูตรในการเทียบสีในการอะไรใช่คือต้นทุนนั้นเลยพวก LE เนี่ยเป็นพิเศษพวก LE สีมุกพิเศษที่มันมีเหลือบๆใช่ไหม ใช่ครับ เหมือนมุกเปลี่ยนสี คือถ้ามองเขาเรียกมองได้3มุมแล้วมองมุมตรงมุม45มอง3มุมเนี่ยมันจะคนละสีเลย ไหนลองเล่นมุกเปลี่ยนสีดิ นี่ตลกเรื่องมุมสี ตึงแช่LE Limited Edition นะนี่ไง Limited Edition มีสียังมี Limited Edition อีกนะ อย่างนี้ต้องซ่อมนี่เหนื่อยเลยนะ ต้องซื้อเก็บไว้ก่อน ก็ต้องเรียนตรงๆว่ารถ Lamborghini เองแค่จะเจอประมาณ 70% ขึ้นไปจะเจอไอ้ตัวพวกนี้ อ๋อ สีพิเศษเลย โอเค เยี่ยม วันนี้เราจะมาติดตามโปรเจกต์996กันต่อนะครับซึ่งจริงๆนี่ก็ผ่านไปประมาณสัก 2-3 อาทิตย์มั้ง ทางโรนัลโซเขาก็อัปเดตผมมาเรื่อยๆนะ ผมก็เลยจะพาไปดูว่าสิ่งที่มันกำลังจะทำอยู่นั่นคืออะไร เพราะว่าพอรื้อสีออกมามันก็แบบเจอนู่นเจอนี่ตามภาษารถที่ประกอบขึ้นมามีหลายชิ้นส่วนที่ยังขาด ซึ่งเราสั่งมาจากอเมริกาแล้วลงเรือมา เพราะว่าเราไม่รีบนะฮะเพราะเรารู้ว่าต้องเป็นขั้นตอนทำสีที่มันใช้เวลาน่าจะก็คงหลายเดือนแหละเป็นปกติ2เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ในส่วนของอะไรต่างๆก็เดี๋ยวพอประกอบเสร็จแล้วอีกทีนึงอ่ะน่าจะรู้ว่ายังขาดอะไรแต่ว่าคิดว่ายังมีขาดอยู่ในระดับหนึ่งเลยแหละพวกของจุกจิกที่เรายังไม่เห็นนะครับแล้วก็อาจจะสั่งพวกยางขอบประตูใหม่อะไรเงี้ยเพราะของเก่าเพราะน่าจะเก่าแล้ว996นี่มันก็จะ20 ปีแล้วเหมือนกันนะแป๊บๆเรารู้สึกว่ารถมันยังใหม่อยู่เลยอะหลายคนถามว่าทำไมถึงมาทำที่โรนัลโซที่จริงๆมันคือศูนย์บอดี้ของ Lamborghini นี่แหละก็เขาก็มีเขาโอเคบอกก่อนว่าเขามีดีเทลรถด้วยนะครับดูแลรถเรื่องสีรถแล้วก็ทำสีรถทำบอดี้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้รับเฉพาะ Lamborghini นะแต่ว่าส่วนใหญ่คงเป็น Lamborghini เพิ่นผมมีเลนส์ไดรฟ์เป็นที่นั่นตอนที่เขาเปิดใหม่ๆตอนที่ยังไม่ได้เอารถเข้าไปเลยอะไรเงี้ยเรามีเลนส์ไดรฟ์ซันเดย์ที่นั่นแล้วก็รู้มาว่าเขาเพิ่งทำ996 C4S ไปคันหนึ่งก็เป็นของนัดแหละ
ผมก็เลยถ้างั้นก็ลองคุยดูว่าจะทำรถผมต่อเลยได้ไหมเพราะว่าไหนๆเขาเพิ่งทำ996มาจะได้รุ่นเดียวกันด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะได้แบบยังสดอยู่อะไรเงี้ยเขาก็บอกโอเคเขาทำให้ผมก็โอเคเลยนะเพราะว่าอยากจะลองทำสีกับศูนย์ดูเหมือนกันเพราะว่าอาจจะไม่ใช่ศูนย์บอร์เช่เป็นศูนย์แลมโบก็ได้ เพราะว่าก็ดีครับเขาก็อัปเดตตลอดแล้วทุกอย่างมันก็แบบเป็นขั้นเป็นตอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ละเอียดคือตรงไหนที่เขาคิดว่าพี่อย่างนี้มันไม่ได้ว่ะเดี๋ยวทำออกไปแล้วเดี๋ยวมันปูดมันนู่นนี่หลังเดี๋ยวคือเขากลัวเสียชื่อไงนึกออกป่ะมันแบบมันก็คือมันเป็นออฟฟิศมันเป็นศูนย์อ่ะมันก็ต้องแบบดูดีเทลอะไรเงี้ยซึ่งผมก็โอเคนะแฮปปี้ดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะลองดูว่าไปอัปเดตกันนะครับว่าเขาทำอะไรถึงไหนแล้วไปสีโป้หนามา โอ้โหแหว่งเลยอ่ะ ใช่ครับเนี่ยสารบันไดพี่ทีแรกเป็นอย่างนี้ โอเควันนี้ดูเนียนขึ้นเยอะแล้ว ก็คือผมผ่าทิ้งไปครับพี่ไอ้ทิ้งกลางครับ ผ่าทิ้งไปเลย ผ่าทิ้งออกไปเลยครับ แล้วก็เคาะขึ้นมาใหม่ อ๋อโอเคสวยงามไม่งั้นถ้าทำอย่างนั้นมันทำสีโป๊ไปเดี๋ยวมันก็บวม ใช่ครับแล้วสารร่องมันจะไม่ได้เลยครับพี่ข้างล่าง ฮะ เนี่ยครับอย่างข้างล่างผมก็เก็บไว้ให้ใหม่หมด โอเคขอบคุณฮะอันนี่มีรอยแบบถึงเก่าใช่ไหม ใช่ครับก็คือผ่าของเดิมทิ้งไปแล้วครับ ประมาณ โอเคเยี่ยม ตอนนี้เราก็อยู่ใน process ของเดี๋ยวรอลอกสีอีกทีหนึ่ง ก็คือขั้นตอนการโป๊แล้วพี่อันนี้ อ๋อ ก็ โอเค ต้องเดี๋ยวต้องรอช่างครับ ครับอ๋อโอเคนี่คนละส่วนกัน คนละส่วนกันละ นี่เราเคาะอย่างเดียว ใช่ โป๊ก ครับ ๆครับ โอเคแล้วก็จากกันชนเอาไปถอดไปทำอยู่ กันชนซ่อมมาเรียบร้อยแล้ว เอาซ่อมแล้วเหรอ เอาไป โอ้ขอไปดูหน่อยได้ไหม ได้ โหสุดยอดมากจริงๆอ่ะผมก็บอกเลยว่า C4S เนี่ยพูดไปหลายทีแล้วสุดท้ายมันสวยจริงๆอยากขับแล้วเกียร์ธรรมดาด้วยข้างหน้าก็อยู่ในสภาพวันนั้นเราอาจจะไม่เห็นแต่ว่าที่ผมบอกว่าเขาถอดแบล็กเก็ตอะไรพวกเนี้ยก็คือมันเป็นของเดิมหมดไงแต่ว่าเป็นของเบิกห้างหมดเพราะว่าเรายกหัวมาตัดมันก็เลยจะดูแบบโอเคได้อยู่ก็อาจจะมีบางชิ้นที่เขาอาจจะไม่ได้รื้อมาเพราะมันหัวตัดเขาก็เลยใช้ซ่อมมาบอกว่าอาจจะซ่อมมาไม่ค่อยดีที่นี่ก็เลยขอทำใหม่นะฮะซึ่งก็เป็นงานละเอียดนะเราชอบอยู่แล้วจะได้จบทีเดียวแต่ข้างในแบล็กเก็ตอะไรก็ยังโอเคอยู่นะดูได้แต่ว่าตอนนี้คือชิ้นที่เราสั่งไว้ชิ้นก็คือไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตัวพลาสติกที่มันคลุมตรงล้อตรงเนี้ยก็เรียกอะไรอินเนอร์ไลเนอร์เนี่ยเขาสั่งมาใหม่แล้วเหมือนกันเพราะของเก่ามันสลายไปแล้วโคตรสวยอะแฮปปี้มากเวลาทำตูแบบเนี้ยเอาพูดจริงๆคือแบบเราที่แบบชอบดูรถบ่อยๆอะมันแบบดูดีรถผมดูดีเลยอะมาจอดอยู่ตรงเนี้ยดูโอ้โหมีหญ้าเทียมด้วยนะนี่แก๊ปที่ว่านะแก๊ปนี่ดีขึ้นแล้วจริงๆนะครับตอนแรกแก๊ปนี่ดูไม่ได้เลยนะแต่เราก็รู้อยู่แล้วมันต้องadjustแต่ว่าก็เสียวๆอยู่เหมือนกันเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ข้างในไอ้ตัวยึดมันตรงมาหรือเปล่าว่านี่คือเขาแบบทำแก๊ปให้สวยงามแล้วดูรู้เลยว่ามีการงัดอะไรนิดหน่อยเนี่ยว่าเนี่ยมีแก๊ปแบบแก๊ปดีด้านนี้ก็โอเคจริงๆมันจะหนักๆหน่อยก็ด้านที่มันจะ มันจะหนักๆหน่อยก็ด้านขวานี่แหละที่มันเข้าไปทะเลาะกับฟุตบาทกับแบรีเออร์มันก็เลยจะยากตรงเนี้ยด้านเนี้ยไอ้ด้านนู้นไม่ค่อยโดนอะไรนะฮะมันถึงต้องทำตรงนี้ด้วยกระจกโอเคเนื้อตรงเป๊ะอันนี้เราว่าจะยางขอบประตูเส้นนี้เนาะเส้นนี้ใช่ไหมระวังหนูมันวิ่งออกมานะทีเนี้ยเส้นนี้เส้นนี้โอเคใช่เส้นที่เป็นอยู่รอบประตูจริงๆก็ยังโอเคอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวผมสั่งมาใหม่มันจะได้ดูเนียบ มันมีสีติดเดี๋ยว ๆครับ ผมจะพยายามเช็ดให้ก่อน โอเคฮะไม่เป็นไรฮะโอเค ก็จริงๆเรายังไม่อยากย้ายไปฝั่งนู้นเพราะว่าตอนนี้เราเซ็ตแก๊ปหมดแล้ว เราก็เลย
อยากจะให้ช่างโป๊ของเราเนี่ยครับ ฮะ ช่างเตรียมพื้นเนี่ยเข้ามาโป๊กับที่ตัวรถเลย โอเค และดูกับช่างตัวถังอีกทีหนึ่ง โอ ว่า เค แก๊ปต่างๆเนี่ยมัน 100% ไหม โอเค ครับ เยี่ยม แล้วเราถึงส่งไป ฮะไปทางนู้นทีเดียวเลย ทีเดียวเลยใช่ครับ ฮะน่าจะดีฮะสุดยอดมากโอเคแฮปปี้ฮะดูคืออู่สวยอะมันจอดอยู่มันเดินเข้ามาเฮ้ย ขอบพระคุณมากเลยครับ ดูดีเลยเหมือนลงรถโอเคครับขอบคุณมากครับครูครับแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้า ครับผม